เรื่องเล่าบางเรื่องถูกส่งต่อกันมานานหลายร้อยปี บางเรื่องมีบันทึก บางเรื่องมีคำบอกเล่า แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมด มันอาจเป็นตำนาน อาจเป็นความเข้าใจผิด หรืออาจเป็นเศษเสี้ยวของเหตุการณ์บางอย่างที่ถูกเล่าต่อจนกลายเป็นปริศนา ในคลิปนี้เราจะพาไปดู 4 ตำนานลึกลับที่แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ผู้คนก็ยังคงตั้งคำถามว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเพียงแค่นิทานจากอดีตหรือเคยมีบางอย่างเกิดขึ้นจริงเรื่องที่ 1 อากาตาเมืองลับใต้พิภพคุณเคยรู้สึกไหมว่าโลกของเราอาจยังมีบางอย่างที่มนุษย์ไม่เคยค้นพบแม้เทคโนโลยีในปัจจุบันจะสามารถสำรวจอวกาศส่งยานไปยังดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างออกไปเป็นพันล้านกิโลเมตรแต่สิ่งที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของเราเองกลับยังเป็นพื้นที่ที่มนุษย์รู้จักเพียงส่วนน้อยแล้วถ้าลึกลงไปใต้พื้นโลกไม่ได้มีเพียงชั้นหินและแมกมาแต่กลับมีอารยธรรมโบราณขนาดมหึมาซ่อนตัวอยู่จริงล่ะสถานที่แห่งนั้นถูกเรียกว่าอากาธาเมืองในตำนานที่เชื่อกันว่าเป็นบ้านของอารยธรรมอันล้ำหน้าผู้คนที่มีอายุยืนยาวและองค์ความรู้ที่เหนือกว่ามนุษย์หลายพันปีแม้เรื่องราวทั้งหมดจะไม่มีหลักฐานยืนยันแต่ตำนานนี้กลับถูกเล่าต่อกันมานานกว่า100 ปีและยิ่งเวลาผ่านไปมันก็ยิ่งเชื่อมโยงกับเรื่องราวที่ลึกลับมากขึ้นเรื่อยๆตำนานของอากาธาเริ่มเป็นที่รู้จักในช่วงปลายศตวรรษที่ 19หลังนักเขียนชาวฝรั่งเศสอเล็กซานเดอร์เซงอีเวดิเอลเวเดรกล่าวถึงอาณาจักรลับใต้พื้นโลกที่ปกครองโดยบุคคลซึ่งถูกเรียกว่าราชาแห่งโลกเขาอธิบายว่าที่นั่นเต็มไปด้วยเทคโนโลยีวิทยาการและภูมิปัญญาที่มนุษย์บนพื้นผิวโลกยังไม่อาจเข้าใจผู้คนดำรงชีวิตอย่างสงบสุขและเลือกซ่อนตัวจากโลกภายนอกเพื่อหลีกเลี่ยงสงครามและความโลภของมนุษย์แม้จะเป็นเพียงงานเขียนแต่แนวคิดนี้กลับแพร่กระจายอย่างรวดเร็วจนหลายคนเริ่มเชื่อว่าอากาธาอาจมีอยู่จริงต่อมาตำนานดังกล่าวถูกเชื่อมโยงเข้ากับทฤษฎีโลกกลวงหรือ Hollow Earth Theory แนวคิดที่ว่าโลกของเราอาจไม่ได้เป็นก้อนหินทึบอย่างที่เรียนกันแต่ภายในอาจมีโพรงขนาดมหึมาที่สามารถรองรับทั้งภูเขาแม่น้ำป่าไม้และอารยธรรมขนาดใหญ่ได้บางทฤษฎีถึงกับอ้างว่าบริเวณขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้คือทางเข้าสู่โลกภายในและยังไม่มีใครค้นพบตำแหน่งที่แท้จริงแน่นอนว่าในปัจจุบันนักธรณีวิทยาสามารถอธิบายโครงสร้างของโลกได้ค่อนข้างชัดเจนทั้งเปลือกโลกชั้นแมนเทลและแก่นโลกที่มีอุณหภูมิสูงหลายพันองศาทำให้ทฤษฎีโลกกลวงไม่ได้รับการยอมรับจากวงการวิทยาศาสตร์แต่ถึงอย่างนั้นเรื่องราวของอากาธาก็ยังไม่หายไปกลับกันมันยิ่งโด่งดังขึ้นเมื่อชื่อของริชาร์ด เบิร์ดนักบินและนักสำรวจขั้วโลกชาวอเมริกันถูกนำเข้ามาเกี่ยวข้องบนอินเทอร์เน็ตมีเอกสารที่อ้างว่าเป็นบันทึกส่วนตัวของเบิร์ดระบุว่าระหว่างการบินสำรวจขั้วโลกเขาได้พบช่องเปิดขนาดมหึมาก่อนจะบินเข้าสู่ดินแดนที่เต็มไปด้วยภูเขาป่าไม้และแสงสว่างคล้ายดวงอาทิตย์ภายในโลกตามบันทึกนั้นเขายังอ้างว่าได้พบอารยธรรมลึกลับและบุคคลที่เรียกตัวเองว่าราชาแห่งโลกซึ่งเตือนว่ามนุษยชาติกำลังเดินเข้าสู่ยุคแห่งการทำลายล้างฟังดูน่าตื่นเต้นแต่ปัจจุบันยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันว่าบันทึกดังกล่าวเป็นของริชาร์ด เบิร์ดจริงนักประวัติศาสตร์จำนวนมากเชื่อว่ามันน่าจะถูกสร้างขึ้นในภายหลังและไม่เคยมีต้นฉบับที่ตรวจสอบได้อย่างไรก็ตามนั่นกลับไม่ใช่จุดจบของตำนานเพราะในช่วงหลาย10 ปีที่ผ่านมาอากาธาได้ถูกเชื่อมโยงเข้ากับความเชื่อของกลุ่ม New Age และเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวหลายคนเชื่อว่าเมืองใต้พิภพแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่อาศัยของมนุษย์โบราณแต่มันคือฐานของอารยธรรมจากต่างดาวที่เฝ้ามองมนุษย์มาตลอดหลายพันปีหนึ่งในชื่อที่ถูกกล่าวถึงบ่อยที่สุดคือ Arcturians สิ่งมีชีวิตที่เชื่อว่ามาจากดาว Arcturus พวกเขาถูกอธิบายว่ามีวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณสูงใช้พลังจิตในการสื่อสารและครอบครองเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่ามนุษย์อย่างมหาศาลอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งคือ
Pleiadians ซึ่งเชื่อว่ามาจากกระจุกดาวลูกไก่ผู้ศรัทธามองว่าพวกเขาเคยเดินทางมายังโลกตั้งแต่ยุคโบราณเพื่อมอบองค์ความรู้ให้มนุษย์ก่อนจะเลือกอาศัยอยู่ในอากาธาเพื่อเฝ้าดูพัฒนาการของโลกจากเบื้องล่างยิ่งไปกว่านั้นยังมีความเชื่ออีกสายหนึ่งที่อ้างว่าวัตถุบินปริศนาหรือ UFO บางลำไม่ได้เดินทางมาจากอวกาศอันไกลโพ้นแต่บินขึ้นมาจากโลกใต้พิภพผู้สนับสนุนแนวคิดนี้ให้เหตุผลว่าหากอารยธรรมใต้โลกมีเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่ามนุษย์หลายพันปีการซ่อนฐานอยู่ภายในโลกย่อมปลอดภัยกว่าการเดินทางข้ามอวกาศให้ผู้คนพบเห็นด้วยเหตุนี้ทุกครั้งที่มีรายงานการพบเห็นวัตถุบินปริศนาใกล้ภูเขาถ้ำลึกหรือบริเวณขั้วโลกก็มักมีผู้คนบางกลุ่มตั้งข้อสังเกตว่ายานเหล่านั้นอาจกำลังเดินทางเข้าหรือออกจากอากาธาเรื่องเล่าเหล่านี้ได้ทำให้อากาธากลายเป็นมากกว่าเมืองใต้พิภพมันได้กลายเป็นศูนย์กลางที่เชื่อมโยงตำนานโบราณทฤษฎีโลกกลวงมนุษย์ต่างดาวและปริศนา UFO เข้าไว้ด้วยกันอย่างน่าประหลาดแน่นอนว่าความเชื่อทั้งหมดนี้ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับและไม่เคยได้รับการยืนยันจากหน่วยงานด้านดาราศาสตร์หรือธรณีวิทยาแต่สิ่งที่น่าสนใจคือแม้เวลาจะผ่านมากว่า100 ปีตำนานของอากาธาก็ยังไม่เคยหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์เพราะทุกครั้งที่มนุษย์พบถ้ำลึกผิดปกติสำรวจโพรงใต้ดินขนาดมหึมาหรือพบเรื่องราวที่ยังอธิบายไม่ได้คำถามเดิมก็มักจะกลับมาเสมอเป็นไปได้ไหมว่าใต้พื้นโลกที่เราอาศัยอยู่ทุกวันอาจยังมีบางสิ่งซ่อนอยู่จริงหรืออากาธาจะเป็นเพียงตำนานที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อเติมเต็มความเชื่อว่าโลกใบนี้ยังมีความลับที่รอให้เราไปค้นพบและคำตอบที่แท้จริงอาจยังคงอยู่ลึกลงไปใต้ฝ่าเท้าของเราทุกคนเรื่องที่ 2 Mothman ผู้มาเยือนแห่งลางร้ายหรือเงาปริศนาในยามค่ำคืนในช่วงปลายปีคริสตศักราช 1966 เมืองเล็กๆที่ชื่อว่า Point Pleasant รัฐเวสต์เวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกาเป็นเพียงชุมชนเงียบสงบที่ผู้คนใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่มีใครคาดคิดว่าสถานที่แห่งนี้กำลังจะกลายเป็นต้นกำเนิดของหนึ่งในตำนานลึกลับที่โด่งดังที่สุดของโลกเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตปริศนาที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่มีปีกขนาดใหญ่และดวงตาสีแดงเรืองรองจนได้รับการขนานนามว่า Mothman เวลาผ่านมากว่าครึ่งศตวรรษเรื่องราวนี้ยังคงถูกเล่าขานมีทั้งผู้ที่เชื่อว่า Mothman คือผู้ส่งสารจากโลกที่เราไม่รู้จักขณะที่อีกฝ่ายมองว่ามันอาจเป็นเพียงความเข้าใจผิดที่เกิดจากความหวาดกลัวของมนุษย์และความจริงคืออะไรกันแน่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในคืนวันที่ 15 พฤศจิกายน คริสตศักราช 1966 คู่หนุ่มสาว2 คู่กำลังขับรถผ่านพื้นที่รกร้างใกล้โรงงานผลิตวัตถุระเบิดเก่าซึ่งถูกปล่อยทิ้งร้างหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยอาคารคอนกรีตทรุดโทรมป่ารกและบ่อเก็บสารเคมีจำนวนมากบรรยากาศเงียบงันจนได้ยินเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ขณะที่รถเคลื่อนผ่านอาคารเก่าพวกเขากลับสังเกตเห็นบางสิ่งยืนอยู่ในความมืดสิ่งนั้นมีรูปร่างคล้ายมนุษย์สูงกว่าคนทั่วไปเล็กน้อยลำตัวสีดำสนิทและมีปีกขนาดใหญ่พับแนบลำตัวแต่สิ่งที่ทุกคนจำได้ไม่เคยลืมคือดวงตาสีแดง2 ดวงที่ส่องประกายราวกับสะท้อนแสงจากภายในเมื่อรถเริ่มเคลื่อนตัวออกไปสิ่งมีชีวิตนั้นกลับกางปีกและบินตามรถด้วยความเร็วที่น่าตกใจพยานหลายคนเล่าว่ามันสามารถบินได้เร็วพอๆกับรถที่เร่งความเร็วเกือบ160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยแทบไม่ต้องกระพือปีกเลยเมื่อพวกเขาหนีมาถึงตัวเมืองทุกคนต่างอยู่ในอาการหวาดกลัวแล้วรีบแจ้งตำรวจเรื่องราวถูกตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ในวันถัดมาและนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนาน Mothman หลังจากข่าวแพร่กระจายผู้คนจำนวนมากเริ่มออกมาเล่าว่าพวกเขาเองก็เคยเห็นสิ่งมีชีวิตลักษณะเดียวกันทั้งในป่าบนถนนและบริเวณโรงงานร้างแห่งนั้นบางคนเห็นมันยืนอยู่บนหลังคาบางคนเห็นมันบินเหนือยอดไม้ขณะที่บางคนอ้างว่ามันเพียงยืนจ้องมองจากระยะไกลก่อนจะหายไปในความมืด
สิ่งที่น่าสนใจคือแม้พยานส่วนใหญ่จะไม่รู้จักกันแต่คำบรรยายกลับมีรายละเอียดหลายอย่างที่คล้ายคลึงกันไม่ว่าจะเป็นรูปร่างสูงใหญ่สีดำปีกขนาดมหึมาและดวงตาสีแดงเรืองแสงอย่างไรก็ตามรายละเอียดบางส่วนก็แตกต่างกันบางคนบอกว่ามันไม่มีศีรษะและดวงตาติดอยู่บริเวณหน้าอกขณะที่บางคนยืนยันว่ามันมีศีรษะเหมือนมนุษย์เพียงแต่ซ่อนอยู่ในเงามืดความแตกต่างเหล่านี้ทำให้นักวิจัยตั้งข้อสังเกตว่าความหวาดกลัวอาจส่งผลต่อการรับรู้ของแต่ละคนตลอดระยะเวลาประมาณ13เดือนมีรายงานการพบเห็นมอธแมนมากกว่า100ครั้งไม่ใช่เฉพาะชาวบ้านธรรมดาแต่ยังรวมถึงตำรวจนักดับเพลิงและผู้ที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องราวนี้หลายคนยืนยันว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่นกธรรมดาเพราะขนาดของมันใหญ่เกินกว่าจะอธิบายได้ยิ่งเวลาผ่านไปเรื่องราวก็ยิ่งเต็มไปด้วยเหตุการณ์ประหลาดผู้คนบางส่วนกล่าวว่าพวกเขาได้รับโทรศัพท์แปลกๆที่ไม่มีเสียงพูดมีเพียงคลื่นรบกวนดังต่อเนื่องบางคนอ้างว่าพบชายแต่งกายด้วยชุดสูทสีดำเดินเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาเห็นพร้อมเตือนว่าไม่ควรเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังบุคคลเหล่านี้ถูกเรียกรวมๆว่า Men in Black แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานยืนยันว่าพวกเขามีตัวตนจริงหรือเกี่ยวข้องกับหน่วยงานใดแต่เรื่องเล่าเหล่านี้กลับยิ่งเพิ่มความลึกลับให้กับเหตุการณ์ทั้งหมดจากมุมมองของนักประวัติศาสตร์มีหลักฐานว่าพื้นที่ Point Pleasant ในช่วงเวลานั้นเกิดกระแสข่าวลือจำนวนมากเมื่อเรื่องราวเริ่มเป็นที่สนใจผู้คนอาจตีความเหตุการณ์ธรรมดาให้เชื่อมโยงกับ Mothman มากขึ้นปรากฏการณ์เช่นนี้เรียกว่า Mass Suggestion หรือการได้รับอิทธิพลจากความเชื่อร่วมของสังคมซึ่งเคยเกิดขึ้นในหลายเหตุการณ์ทั่วโลกแต่สิ่งที่ทำให้ตำนาน Mothman ถูกจดจำมากที่สุดกลับเกิดขึ้นในวันที่ 15 ธันวาคม คริสตศักราช 1967 1 ปีหลังการพบเห็นครั้งแรกเมื่อสะพานซิลเวอร์บริดจ์ซึ่งเชื่อมรัฐเวสต์เวอร์จิเนียกับรัฐโอไฮโอพังถล่มลงอย่างกระทันหันในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนรถยนต์หลายสิบคันตกลงสู่แม่น้ำโอไฮโอมีผู้เสียชีวิตรวม 46 คนและกลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ของชุมชนหลังเหตุการณ์ครั้งนั้นหลายคนเริ่มเชื่อว่ามอธแมนไม่ใช่ตัวการของหายนะแต่เป็นผู้มาเตือนภัยเพราะในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนสะพานถล่มมีรายงานการพบเห็นมันอยู่ใกล้สะพานหลายครั้งจนเกิดความเชื่อว่าการปรากฏตัวของมันคือสัญญาณเตือนก่อนเกิดโศกนาฏกรรมแนวคิดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่ Point Pleasant เท่านั้นต่อมามีผู้คนจากหลายประเทศอ้างว่าพบสิ่งมีชีวิตคล้ายมอธแมนก่อนเกิดแผ่นดินไหวอุบัติเหตุหรือภัยพิบัติครั้งใหญ่แม้เหตุการณ์เหล่านี้จะไม่สามารถพิสูจน์ความเชื่อมโยงได้แต่ก็ทำให้ภาพลักษณ์ของมอธแมนเปลี่ยนจากสัตว์ประหลาดมาเป็นผู้ส่งสารแห่งลางร้ายในสายตาของผู้คนจำนวนมากในทางวิทยาศาสตร์มีคำอธิบายหลายแนวทางนักปักษีวิทยาบางคนเสนอว่าพยานอาจพบเห็นนกขนาดใหญ่เช่นนกกระเรียนแซนฮิลเครนซึ่งมีความสูงเกือบเท่ามนุษย์และมีแถบสีแดงบริเวณศีรษะเมื่ออยู่ในความมืดแสงไฟจากรถอาจสะท้อนดวงตาจนดูเหมือนเรืองแสงสีแดงอีกทั้งความตกใจยังอาจทำให้ผู้เห็นประเมินขนาดของสัตว์ใหญ่เกินจริงนักจิตวิทยาเสนออีกมุมหนึ่งว่าเมื่อผู้คนได้รับข่าวเกี่ยวกับสิ่งลึกลับอย่างต่อเนื่องสมองมีแนวโน้มเชื่อมโยงสิ่งที่เห็นเข้ากับเรื่องราวที่ได้ยินอยู่แล้วโดยเฉพาะในเวลากลางคืนซึ่งการมองเห็นมีข้อจำกัดความกลัวสามารถเติมเต็มรายละเอียดที่ขาดหายไปได้อย่างน่าอัศจรรย์อย่างไรก็ตามคำอธิบายเหล่านี้ก็ยังไม่สามารถตอบคำถามได้ทั้งหมดเพราะพยานหลายคนยืนยันว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นไม่เหมือนนกชนิดใดเลยและบางเหตุการณ์ยังมีผู้เห็นพร้อมกันหลายคนจากมุมมองที่แตกต่างกันจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันการมีอยู่ของมอธแมนไม่พบซากไม่พบ DNA และไม่มีภาพถ่ายที่ได้รับการพิสูจน์ว่าเชื่อถือได้ขณะเดียวกันก็ไม่มีใครสามารถอธิบายได้อย่างสมบูรณ์ว่าเหตุใดคำบอกเล่าของผู้คนจำนวนมากในช่วงเวลานั้นจึงมีรายละเอียดที่คล้ายคลึงกันอย่างน่าประหลาดปัจจุบัน Point Pleasant กลับกลายเป็นเมืองที่โอบรับตำนานนี้มีการสร้างรูปปั้นพิพิธภัณฑ์และจัดเทศกาล Mothman ทุกปีผ
ผู้คนจากทั่วโลกเดินทางมาที่นี่เพื่อเรียนรู้เรื่องราวที่เริ่มต้นจากคืนหนึ่งในปี 1966 เรื่องราวที่ยังคงแบ่งผู้คนออกเป็นสองฝ่ายระหว่างผู้ที่เชื่อว่ามอธแมนคือผู้เตือนภัยจากสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์กับผู้ที่มองว่ามันเป็นเพียงผลลัพธ์ของความหวาดกลัวข่าวลือและความบังเอิญที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันและบางทีสิ่งที่น่าค้นหาที่สุดอาจไม่ใช่ว่ามอธแมนมีอยู่จริงหรือไม่แต่คือเหตุใดตำนานนี้จึงยังคงถูกเล่าขานไม่รู้จบแม้เวลาจะผ่านมากว่า 50 ปีแล้วก็ตามเพราะตราบใดที่ยังไม่มีคำตอบสุดท้ายเงาปีกสีดำและดวงตาสีแดงคู่นั้นก็อาจยังคงบินวนอยู่ในความทรงจำของผู้คนตลอดไปเรื่องที่ 3 Lost City of Z เมืองสาบสูญกลางอเมซอนถ้ามีใครบอกคุณว่าลึกเข้าไปในป่าฝนอเมซอนยังมีเมืองโบราณขนาดมหึมาซ่อนตัวอยู่คุณอาจคิดว่านั่นเป็นเพียงนิยายผจญภัยแต่เมื่อกว่า 100 ปีก่อนมีชายคนหนึ่งเชื่อเรื่องนี้มากพอที่จะยอมเดิมพันด้วยชีวิตเขาคือเพอร์ซี่แฮร์ริสันฟอร์เซตนักสำรวจชาวอังกฤษผู้เชื่อว่าที่ใดที่หนึ่งในป่าอเมซอนยังมีอารยธรรมโบราณที่โลกไม่เคยค้นพบและเขาเรียกสถานที่แห่งนั้นว่าเมืองแซดในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ฟอร์เซตได้รับมอบหมายให้สำรวจพื้นที่ชายแดนระหว่างบราซิลโบลิเวียและเปรูเขาใช้เวลาหลายปีเดินทางผ่านป่าที่เต็มไปด้วยสัตว์อันตรายโรคร้ายและชนเผ่าที่แทบไม่มีการติดต่อกับโลกภายนอกระหว่างการเดินทางเขาได้พบซากเครื่องปั้นดินเผาถนนโบราณและเรื่องเล่าจากชนพื้นเมืองเกี่ยวกับเมืองหินขนาดใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่ลึกเข้าไปในป่าสิ่งเหล่านี้ยิ่งทำให้เขาเชื่อว่าอเมซอนในอดีตอาจไม่ได้เป็นเพียงป่ารกร้างแต่เคยเป็นที่ตั้งของอารยธรรมอันยิ่งใหญ่หลายคนในยุคนั้นหัวเราะเยาะความเชื่อของเขาเพราะนักวิชาการส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่าดินในอเมซอนไม่เหมาะกับการสร้างเมืองขนาดใหญ่และไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะสนับสนุนแนวคิดดังกล่าวแต่ฟอร์เซตกลับไม่ยอมเปลี่ยนความคิดเขาเชื่อว่าหลักฐานที่พบเป็นเพียงเศษเสี้ยวของสิ่งที่ยังรอการค้นพบและหากเมืองแห่งนี้มีอยู่จริงมันอาจเปลี่ยนความเข้าใจของมนุษยชาติเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของทวีปอเมริกาใต้ไปตลอดกาลปีคริสตศักราช 1925 ฟอร์เซตออกเดินทางครั้งสำคัญที่สุดพร้อมแจ็คลูกชายของเขาและเรลี่ริมเมลเพื่อนของแจ็คที่ร่วมเดินทางไปด้วยทั้งสามมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึกในรัฐมาตูโกรซูของบราซิลก่อนหน้านั้นฟอร์เซตเคยสำรวจเส้นทางสายนี้มาแล้วหลายครั้งและในการเดินทางครั้งหนึ่งเขาจำเป็นต้องยิงม้าคู่ใจของตัวเองหลังจากมันบาดเจ็บจนไม่สามารถเดินทางต่อได้เพื่อยุติความทุกข์ทรมานของมันเขาจึงตั้งชื่อค่ายพักบริเวณนั้นว่า Dead Horse Camp หรือค่ายม้าตายหลายปีต่อมาในการออกสำรวจครั้งสุดท้ายฟอร์เซตและคณะเดินทางกลับมาถึงค่ายแห่งนี้อีกครั้งเมื่อเดินทางกลับมาถึง Dead Horse Camp ฟอร์เซตได้เขียนจดหมายถึงภรรยาและฝากผู้ส่งสารที่เดินทางออกจากพื้นที่นำจดหมายกลับไปส่งโดยมีข้อความตอนหนึ่งว่าคุณไม่ต้องกลัวว่าพวกเราจะล้มเหลวในจดหมายเขายังอธิบายว่าหลังจากออกจาก Dead Horse Camp คณะของเขาจะมุ่งหน้าลึกเข้าไปในพื้นที่ที่แทบไม่มีผู้ใดเคยสำรวจและอาจไม่มีโอกาสส่งข่าวกลับมาได้อีกระยะหนึ่งหลังจากนั้นทุกสัญญาณจากคณะสำรวจก็เงียบหายไปตลอดกาลไม่มีจดหมายอีกไม่มีการติดต่อไม่มีผู้รอดชีวิตและไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับทั้ง3 คนข่าวการหายตัวไปสร้างความสนใจไปทั่วโลกหลายคณะออกเดินทางเพื่อตามหาฟอร์เซตบางคณะหวังช่วยเหลือบางคณะหวังค้นหาเมืองแซดไปพร้อมกันแต่ผลลัพธ์กลับน่าประหลาดเพราะมีนักสำรวจจำนวนไม่น้อยที่เสียชีวิตสูญหายหรือจำเป็นต้องยุติภารกิจกลางคันจากโรคภัยความอดอยากและอันตรายภายในป่าอเมซอนจนเรื่องราวของเมืองแซดยิ่งถูกปกคลุมด้วยความลึกลับมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปทฤษฎีเกี่ยวกับชะตากรรมของฟอร์เซตก็มีมากมายบางเชื่อว่าเขาถูกชนเผ่าท้องถิ่นสังหารบางคิดว่าเสียชีวิตจากโรคหรืออุบัติเหตุขณะที่บางคนเชื่อว่าเขาเลือกใช้ชีวิตอยู่กับชนเผ่าและอีกกลุ่มหนึ่งก็ยังเชื่อว่าฟอร์เซตอาจค้นพบเมืองแซดจริงเพียงแต่ไม่เคยกลับออกมาอีกเลย
แม้เรื่องราวจะดูเหมือนตำนานแต่ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมานักโบราณคดีได้ค้นพบหลักฐานใหม่ที่ทำให้โลกต้องหันกลับมามองอเมซอนอีกครั้งการใช้เทคโนโลยีสแกนภูมิประเทศจากอากาศเผยให้เห็นร่องรอยคูเมืองถนนโครงสร้างขนาดใหญ่และชุมชนโบราณจำนวนมากที่เคยถูกป่าปกคลุมมานานนับศตวรรษนอกจากนี้ยังพบเทราเพรตาหรือดินสีดำที่มนุษย์ในอดีตสร้างขึ้นเพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของผืนดินแสดงให้เห็นว่าพื้นที่แห่งนี้เคยรองรับผู้คนจำนวนมากได้จริงการค้นพบเหล่านี้ไม่ได้พิสูจน์ว่าเมืองแซดมีอยู่จริงตามที่ฟอร์เซตเชื่อแต่ได้เปลี่ยนมุมมองของนักวิชาการอย่างสิ้นเชิงเพราะสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นเพียงจินตนาการวันนี้กลับกลายเป็นสมมุติฐานที่มีหลักฐานรองรับมากขึ้นกว่าเดิมจนถึงวันนี้ไม่มีใครรู้ว่าเมืองแซดเคยมีอยู่จริงหรือไม่และไม่มีใครตอบได้ว่าเพอร์ซี่ฟอร์เซตพบอะไรเป็นสิ่งสุดท้ายก่อนจะหายไปจากโลกแต่เรื่องราวของเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งนักสำรวจนักโบราณคดีและผู้คนอีกมากมายออกเดินทางเพื่อตามหาความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนป่าอเมซอนเพราะบางทีเมืองที่สาบสูญที่สุดในประวัติศาสตร์อาจไม่ใช่เมืองที่ถูกทำลายไปแล้วแต่อาจเป็นเมืองที่ยังคงซ่อนตัวอยู่รอวันที่ใครสักคนจะค้นพบมันอีกครั้งเรื่องที่ 4 Wendigo อสูรแห่งความหิวชั่วนิรันดร์ในป่าทางตอนเหนือของสหรัฐอเมริกาและแคนาดามีตำนานบทหนึ่งที่ถูกเล่าต่อกันมาหลายร้อยปีตำนานนั้นไม่ใช่เรื่องของสัตว์ประหลาดที่ออกล่าเหยื่อในยามค่ำคืนแต่เป็นเรื่องของมนุษย์ที่ค่อยๆสูญเสียความเป็นมนุษย์ของตัวเองสิ่งนั้นมีชื่อว่าเวนดิโกตำนานเวนดิโกมีต้นกำเนิดจากชนพื้นเมืองในกลุ่มภาษาอัลกอนเคียนเช่นครีโอจิปเวอินนูและซอโทซึ่งอาศัยอยู่ตามป่าอันหนาวเหน็บของแคนาดาและภูมิภาคเกรทเล็กซ์มานานก่อนการมาถึงของชาวยุโรปสำหรับชนพื้นเมืองเหล่านี้เวนดิโกไม่ใช่เพียงสัตว์ประหลาดแต่เป็นคำเตือนถึงผลลัพธ์ของความโลภความเห็นแก่ตัวและการสูญเสียศีลธรรมในอดีตฤดูหนาวของแถบนี้ยาวนานหลายเดือนหิมะปกคลุมทั่วทั้งผืนป่าการล่าสัตว์ทำได้ยากอาหารเริ่มร่อยหรอหลายชุมชนต้องเผชิญกับความอดอยากอย่างหนักและในสถานการณ์ที่สิ้นหวังที่สุดบางคนอาจตัดสินใจทำในสิ่งที่สังคมยอมรับไม่ได้นั่นคือการกินเนื้อมนุษย์เพื่อความอยู่รอดชนพื้นเมืองเชื่อว่าเมื่อใครก็ตามก้าวข้ามเส้นแบ่งนั้นวิญญาณชั่วร้ายของเวนดิโกจะเข้าครอบงำเปลี่ยนมนุษย์ธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกต่อมาเมื่อชาวยุโรปเริ่มเข้ามาตั้งถิ่นฐานและขยายการค้าหนังสัตว์ในอเมริกาเหนือวิถีชีวิตของชนพื้นเมืองก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากทั้งโรคระบาดการสูญเสียแหล่งอาหารและการแย่งชิงทรัพยากรทำให้หลายพื้นที่เกิดภาวะอดอยากอย่างรุนแรงจนตำนานเวนดิโกถูกพูดถึงมากขึ้นในฐานะคำเตือนไม่ให้มนุษย์สูญเสียศีลธรรมแม้ในยามคับขันขณะเดียวกันนักมนุษยวิทยาบางส่วนยังมองว่าเวนดิโกอาจเป็นสัญลักษณ์เปรียบเปรยถึงความโลภที่ไม่มีวันอิ่มซึ่งสะท้อนการล่าอาณานิคมและการแสวงหาทรัพยากรอย่างไม่รู้จบของผู้รุกรานอย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงหนึ่งในแนวทางการตีความทางวิชาการและยังมีการถกเถียงกันอยู่ตามตำนานคำบอกเล่าดั้งเดิมบรรยายว่าเวนดิโกมีรูปร่างสูงผิดปกติผอมแห้งจนเห็นกระดูกผิวหนังซีดหรือดำคล้ำดวงตาลึกโบริมฝีปากฉีกและมีกลิ่นของความตายติดตัวอยู่ตลอดเวลาหากคุณเคยเห็นเวนดิโกที่มีหัวกวางหรือเขาขนาดใหญ่คุณอาจแปลกใจเพราะภาพลักษณ์นั้นไม่ได้ปรากฏในคำบรรยายดั้งเดิมของชนพื้นเมืองส่วนใหญ่แต่ได้รับความนิยมจากวรรณกรรมภาพยนตร์และวิดีโอเกมในยุคหลังจนกลายเป็นภาพจำที่ผู้คนคุ้นเคยในปัจจุบันสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่รูปร่างของมันแต่คือความหิวที่ไม่มีวันสิ้นสุดไม่ว่ามันจะกินมากเพียงใดความหิวก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆราวกับเป็นคำสาปที่ไม่มีวันหลุดพ้นบางตำนานกล่าวว่าทุกครั้งที่เวนดิโกกินเหยื่อร่างกายของมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นทำให้ต้องการอาหารมากขึ้นตามไปด้วยวงจรแห่งความหิวจึงไม่มีวันสิ้นสุด
เมื่อเวลาผ่านไปตำนานเวนดิโกก็แพร่กระจายออกไปพร้อมกับเรื่องเล่าของนักล่าคนตัดไม้และนักเดินทางที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในป่าลึกหลายคนอ้างว่าได้ยินเสียงกรีดร้องประหลาดกลางคืนบางคนเห็นร่างสูงผิดธรรมชาติเดินอยู่ระหว่างต้นสนขณะที่บางคนพบรอยเท้าขนาดใหญ่ทอดยาวบนหิมะก่อนที่เพื่อนร่วมทางจะหายตัวไปโดยไม่พบแม้แต่ร่องรอยแน่นอนว่าเรื่องเล่าเหล่านี้ไม่เคยได้รับการพิสูจน์อย่างไรก็ตามเวนดิโกไม่ได้หยุดอยู่เพียงในฐานะตำนานพื้นบ้านเพราะในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 มีการบันทึกเหตุการณ์แปลกประหลาดหลายกรณีที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ถูกเรียกว่า Wendigo Psychosis ผู้ป่วยบางคนเชื่อว่าตัวเองกำลังจะกลายเป็นเวนดิโกรู้สึกหวาดกลัวว่าตนเองจะทำร้ายคนรอบข้างหรือเกิดความต้องการกินเนื้อมนุษย์ทั้งที่มีอาหารเพียงพอนักจิตวิทยาบางส่วนมองว่านี่อาจเป็นอาการทางจิตที่เกิดจากความเชื่อทางวัฒนธรรมความเครียดและสภาพแวดล้อมอันโหดร้ายแต่อีกหลายคนก็โต้แย้งว่า Wendigo Psychosis อาจไม่ใช่โรคจริงหากเป็นเพียงการตีความของนักวิจัยตะวันตกต่อความเชื่อของชนพื้นเมืองแม้แต่ในปัจจุบันชนพื้นเมืองหลายเผ่ายังคงให้ความเคารพต่อตำนานเวนดิโกและหลีกเลี่ยงการพูดถึงมันโดยไม่จำเป็นเพราะเชื่อว่าการเรียกชื่อหรือพูดถึงมันด้วยความคึกขนองอาจเป็นการเชื้อเชิญสิ่งไม่ดีเข้ามาจนถึงวันนี้ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันการมีอยู่ของเวนดิโกแต่สำหรับหลายคนมันอาจไม่เคยเป็นสัตว์ประหลาดตั้งแต่แรกเพราะเวนดิโกอาจเป็นเพียงภาพสะท้อนของด้านมืดในจิตใจมนุษย์ด้านที่เมื่อปล่อยให้ความโลภความเห็นแก่ตัวและสัญชาตญาณอยู่เหนือศีลธรรมมนุษย์ก็อาจกลายเป็นสัตว์ประหลาดได้โดยไม่จำเป็นต้องมีเขี้ยวเล็บหรือเขากวางเลยแม้แต่น้อยแล้วก็จบกันไปกับ 4 ตำนานลึกลับ EP 3 ไม่ว่าจะเป็นเมืองลับใต้พิภพอย่างอากาธาเงาปริศนาอย่างมอธแมนเมืองสาบสูญกลางป่าอเมซอนอย่าง Lost City of Z หรืออสูรแห่งความหิวชั่วนิรันดร์อย่างเวนดิโกเราอาจไม่มีวันรู้ได้ว่าตำนานเหล่านี้เคยมีอยู่จริงหรือไม่แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือทุกเรื่องล้วนถือกำเนิดจากความหวังความกลัวความเชื่อและคำถามที่มนุษย์ยังหาคำตอบไม่ได้บางตำนานอาจซ่อนความจริงไว้เพียงเสี้ยวเดียวบางตำนานอาจเป็นเพียงเรื่องเล่าที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นแต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนพวกมันก็ยังคงมีชีวิตอยู่ผ่านผู้คนที่ยังเลือกจะเชื่อเล่าขานและค้นหาความจริงต่อไปและบางครั้งสิ่งที่น่าค้นหาที่สุดอาจไม่ใช่ว่าตำนานเหล่านี้มีอยู่จริงหรือไม่แต่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมมนุษย์ทุกยุคทุกสมัยจึงยังคงสร้างและเชื่อในตำนานเหล่านี้อยู่เสมอและคุณล่ะเชื่อว่าตำนานทั้ง4เรื่องนี้เป็นเพียงนิทานหรืออาจมีความจริงบางอย่างซ่อนอยู่กันแน่ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดี